ายใจลึกๆโอมกันหนึ่งครั้งโอ้รุ่นนี้ประหยัดน่าดูเลยขนมเบรกก็ไม่กินลูกอมก็ไม่กินไมโลก็ไม่กินเพราะแต่มาเซฟเยอะเลยเราเหลือรุ่นหน้าเลยกับข้าวยังเซฟเลยกับข้าวยังเซฟเลยแต่มีแต่กะหล่ำเช้ากะหล่ำเย็นกะหล่ำเช้าผัดฝักเย็นผัดฟักเย็นผัดกะหล่ำกับชัยก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอีกวันหนึ่งนะ3 วันตอนนี้หน้าเป็นกะหล่ำเลยโอ้ยแต่มาที่นี่เดี๋ยวจะได้ฉายาไว้มาตำหนักก็จะมาเลี้ยงแต่กะหล่ำเนื้อทั้งเนื้อปลาทั้งไก่ทั้งหมูเต็มตู้เย็นเลยฉันคิดแม่จะเอามาทำเลยช่องฟิตไม่ใส่เลยเอาผัดก่อนใช่ไหมเอาเนื้อบ้างก็ได้สงสารบางคนก็ต้องไปกินข้างนอกนะไม่กินเจสงสารไม่เป็นไรนะต่อไปใครมีบัตรแล้วนะบัตรในมือแล้วนะอันนี้เขาเรียกว่าขึ้นตาราง9ชีวิตเดี๋ยวขึ้นตาราง9ชีวิตนี่อันนี้จากเมื่อกี้ตอนถ้าขึ้นตาราง9ชีวิตระดับ2เนี่ยเพสทูนี่ก็จะเข้าใจละเราดูตัวเราเองนะตั้งแต่ดูเลขเลยนะ1 ถึง 9ดูเส้นดูการโอนเลขตลอดจนมาถึงดูปีดูเดือนดูวันดูกายจิตวิญญาณสามเหลี่ยมใช่ไหมแล้วก็ดู5ช่องของชีวิตตลอดจนมาถึงเนี่ยปริ้นให้พวกเราอะไรนะอายุ1 ถึง 99เนี่ยดูจนแบบว่าดูเผื่อไปเลยดูอะไรนะให้ละเอียดไปเลยว่าจะเป็นอะไรจะเกิดอะไรขึ้นนับว่านั้นนี้ถึงแค่ว่าดูตัวเราเนี่ยจากวันคือว่าวันแรก2 วันวันนี้วันที่3เข้าวันที่3สำหรับวันพรุ่งนี้หรือว่าเย็นเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกับตัวเราละมันจะเกี่ยวกับคนข้างตัวละเดี๋ยวจะเป็นเรื่องอะไรนะความสัมพันธ์หรือว่าไพ่หรือว่าวิญญาณนกหรือว่านามบัตรหรือว่าอะไรนะชื่อยังไม่ได้ไปใช่ไหมเนี่ยนะชื่อไปยังเมื่อกี้โปสเตอร์ยังไม่ได้สอนชื่อโอ้อย่างนั้นไม่เป็นไรเหลืออีกประมาณไพ่วิญญาณนกนามบัตรพรุ่งนี้ก็พอดีจบพอดีเอาให้จบพรุ่งนี้เรียนสบายไม่เร่งไม่รีบโอเคเราดูใน Excel นะมันเป็นแล้วรู้สึกว่าจะเป็นนี่ถ้าใครอยากต้องการอะไรนะเขาเรียกว่าตารางมันเนี่ยขอให้แจ็คได้แล้วให้แจ็คส่งไปในกลุ่ม Excel ก็ส่งมาให้พวกเราก็ใส่วันเดือนปีเกิดแล้วก็วันปีจีนอะไรก็สัญลักษณ์บวกลบอะไรใช่แล้วก็กด Enter ปุ๊บเราไม่ต้องมานั่งบวกแล้วปี 2000แล้วตกอะไรปี 2003ตกอะไรมันจะออกมาให้เลยเราแค่มาอ่านดูตรงนั้นพอใบเนี่ยใครมีเหมือนกันเนี่ยรู้สึก3 4 7นี่ใช่ไหมอันนี้ของเราเหมือนกันไหมเหมือนกันหรือเปล่าเหมือนกันทั้งบนทั้งล่างใช่ไหมนั่นเราให้ตมาใบใช่ใบได้เพราะของเรานี่เหมือนกันหมดเลยโอเคใบกระดานเนี่ยมันเปรียบเสมือนอะไรนะเราจะอะไรหนังทำหนังสักเรื่องหนึ่งละครชีวิตตีใหญ่เนี่ยนะในนี้ก็มีละพี่ใหญ่หรือว่าตีใหญ่นะใช่ละครชีวิตใครๆเคยมีนะละครชีวิตเป็นว่าตีใหญ่โอ้โหจากเป็นโจรเป็นผู้ร้ายดำน้ำไปหรือว่าโอ้โหยิงไม่เข้ามีหลวงพ่อลำพูนหรือว่าอะไรโอ้โหดูดัตมาชอบดูมาตอนเป็นเด็กนะตีใหญ่เนี่ยไม่ใช่พี่ใหญ่นะเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นกำกับหนังเป็นละครหนังชีวิตคนเราเนี่ยมันมีเหมือนภาษาจีนว่าเหลินเซินหรูซี่หรูเหลินเซินแปลว่าอะไรนะชีวิตเหมือนละครเหมือนชีวิตสังเกตแต่ละคนแสดงบางคนก็เป็นพระเอกบางคนเป็นนางเอกบางคนเป็นดาวร้ายบางคนเป็นอะไรบางคนดาวร้ายก็จะโดนหนักหน่อยคนเกลียดหน่อยแต่พระเอกนางเอกทุกคนมีแต่ความอยากจะเป็นเนี่ยอะไรส่วนมากเนี่ยเราจะมีคล้ายๆว่าเป็นผู้กำกับหนังในละครเรื่องนี้ใครเป็นผู้กำกับมันจะมีผู้กำกับผู้แสดงผู้อะไรด้วยแต่ไอ้เรื่องนี้อยู่มือเราเนี่ยเราจะเป็นผู้กำกับหนังเราเองละครชีวิตเราเองแล้วตัวเราเองเราจะเป็นพระเอกดาวร้ายก็อยู่ที่ตัวเราเองหมดไม่มีใครเลยที่จะมากำกับเราได้อย่างนี้นะ อีกการหนึ่งที่วิชาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะออกมาเลยนะว่าเลขอะไรตรงไหนมันมีเลขตั้งเยอะ1 ถึงอายุ19เนี่ยแต่ละตัวเลขเนี่ย
ไม่ค่อยเหมือนกันนะแต่มันก็บางจุดมันก็ซ้ำๆกันเดี๋ยวเราก็จะบอกมันจะมาดูเลขอะไรที่ว่าในละครชีวิตเราเนี่ยอะไรมันดุเดือดที่สุดเราจะเอาปีที่ว่าลืมไม่ได้เลยพอเจอปีนี้ว่าโอ้โหจำได้เลยนึกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเราจะจำได้แม่นด้วยจำได้ชัดเจนเลยเหตุการณ์นี้ในชีวิตเราในหนังเหมือนกันในหนังชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงครึ่งมันจะมีตอนหนึ่งที่แบบว่ามันเป็นจุดแบบอันนี้มากจุดพลิกบางทีเราดูหนังดูตั้งนานพอจบปุ๊บถึงบางคนร้ายก็คือคนดีนี่เองอย่างกับเรื่องอะไรนะที่อะไรนะของยิปมันหรือว่าอะไรนะโอ้อันนั้นทำองค์กรนักบุญนักเมตตาโหมีจิตใจช่วยเหลือคนแต่เบื้องหลังโอ้โหค้ายาอะไรก็ว่าเนี่ยบางทีมันมีนะนักบุญในขุนเขาเลยโอเคต่อไปเราจะมาดูเลขอะไรในนี้224เปิดดูก่อน224ปีบวกปีลบหาเจอยังอันแรกเลยนะ224เนี่ย224เจอยังยกตัวอย่างของคุณแอนมี่นี่224นี่อยู่ไหนเราไปดูหาที่ท้ายมันเลข4ท้ายเลข4ก็เนี่ยปี1990314ปี1999404พอปี252008ก็เป็น224อายุ25ปีบวก25ปีลบเท่าไหร่224อันแรกอายุเท่าไหร่อันแรกไงที่เราดู224ก็อายุ25เหมือนเดิมสิใช่ไหมใช่นะนะสีไฮไลท์หมอโก้ไปเอาไฮไลท์ที่แถวโต๊ะไอ้แจ็คอยู่น่ะเอาไปเอามาให้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวต้องขีดสีเลยลืมไปเมื่อกี้ตำนานลืมซื้อมาอันนี้ก็อายุ25พอบอกลบกับเขาของเขาก็25หาเจอหรือยังเจอแล้วติ๊กเลยเอาอายุออกมาด้วยอายุเท่าไหร่ของคนใหญ่ขนาด25ปีบอก25ลบ25 44นี่ใช่ไหมใช่44เขียนมา44แล้วปีลบลบเท่าไหร่ดีลบ46กับ44เขียนออกมาแบบนี้แหละนะอันนี้ของคุณอาจารย์เจอยัง9ค่ะอันนี้29แล้วปีลบเลข4เราต้องหาตูดเลข4สินี่ลบ6 7 8 9 1 2 3 4นี่ลงไปโอ้โหอาจารย์89 ปีเลย89 ปีลบเราเขียนมากับ29มาบวกกันอันนี้อายุ9ความ9ความดูอันแรกอันนี้อันแรก9กว่าดูแผ่น53 53บวกกับ9ได้เท่าไหร่อันนี้นี่1 2 3 4อันนี้อายุ45 49เราเขียนมา49อันนี้แล้วก็ปีลบหาเจอยังใครหาไม่เจอคุณปูเป้มาช่วยหาหน่อยนี่224 70ด้านนี้ดูเช่นนี้ต่อไปหาเจอแล้วนะปีบวกปีลบ224อายุเท่าไหร่แล้วเราเอามาเลยนะรวมกันอันนี้ได้เท่าไหร่50เป็นเท่าไหร่5 บวก 5เท่าไหร่10เป็น10ถูกแล้วเนี่ย10เป็น5เป็น50ใช่ไหมอายุ50แล้วก็ได้50แล้วก็มาหาร2ได้เท่าไหร่เราหาร2ใช่ไหมได้หาร2 50หาร2ได้เท่าไหร่25ก็25เท่าเดิมตอนนี้อายุเขา25ยังเนี่ยเกินแล้วคุณนั่นนี่เกินหรือยัง38ละนี่แหละเดี๋ยวเราจะมาอธิบายอายุ25เนี่ยผ่านไปแล้วลองคนที่ผ่านไปแล้วเนี่ยมีแค่2อันนะแล้วที่จริงมันมีก็คือขีดก็ได้เอามาแล้วใช่ไหมขีดได้ไหมโอเคอันนี้ได้เท่าไหร่อันนี้ของอาจารย์ไซอยู่นี่59ยังไม่ถึงของคุณใหญ่90เอาหาร2เลย45โอเคนะแล้วก็ค
คุณหมี หารสองได้31 นี่ผ่านไปแล้วนะอันนี้ก็55นี่ผ่านยัง ผ่านแล้ว ผ่านแล้วนะโอเคผ่านแล้วอันนี้31ผ่านแล้วอันนี้ยังไม่ผ่านแล้วก็ของคุณปิ้งนี่กัน 45.5 หารครึ่งหรือยัง 45.5 โอเคโอ้มีจุด5ด้วย45.5 โอเคคุณกบ52.5 หารครึ่งแล้ว 52.5 คุณโน้ต2 คนมีไหมเรามีกระดาษหรือเปล่าใครไม่มีกระดาษบอกว่าให้ไปเอาที่โน่นนี่หมดนะ ให้ครบแล้ว ให้ครบแล้วคุณพรมีไหมไม่มีไม่ไปขอด้วยไม่เคยขอเลยไม่รู้ว่าแจ็คอยู่แบบมันจะได้มาดูตารางชีวิตว่าตัวเองจะถึงไหนเวลาไหนขึ้นลงไหนเมื่อกี้ที่บอกให้ทำการบ้านนี่ติ๊กไปบ้างหรือยังหรือว่าไม่มีเวลาเลยตายเลยแต่มาจะเอาในนี้เลยไม่เป็นไร ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆก็ได้นะเดี๋ยวให้นั่งคิดนั่งดีบายกัน รู้จักหาอย่าง คุณฟ้าได้ยัง หาร2 32ค่ะ อายุ32ใช่ไหมอายุผ่านหรือยังเนี่ย32ผ่านแล้วอันนี้ผ่านแล้ว ผ่าน ผ แล้ว ลว่ายังไม่ถึง อันนี้45นี่ยังไม่ผ่านเนาะยังไม่ผ่าน แล้วก็ดูว่ามันเป็นช่วงที่เราผ่านมาหรือยัง ยังผ่านโอเคอาจารย์ไทยเสร็จหรือยังตรงกลางอาจารย์ไปซื้อของยัง ไม่เห็นที่ โต๊ะแต่ลงไปซื้อของไปเป็นโคไปซื้อแล้วไปตรงนี้ซื้อถังเดี๋ยวรอข้างหลังหน่อยนึง มีมุ้งได้51ค่ะ 51 หาร2แล้วเหรอคะ 51ใช่ไหมหาร2ใช่ไหม ผ่านแล้วค่ะ นี่ก็ยังไม่ถึงโอเคคนที่ผ่านไปแล้วยกมือขึ้นนึกได้ยังเอามือมาลงนะครับตอนนั้นเนี่ย31อายุ45อายุ32เนี่ยคุณฟ้านึกได้ยังเกิดอะไรขึ้นฮะจำไม่ได้เลยอ่ะ ชมทุกวันนานเลยว่า ฮะอันนี้ก็นี่ไงข้างบนมันเขียนนี่เห็นไหมขึ้นตารางชีวิต9ปีตารางชีวิตขึ้น9ปีขึ้นชีวิตที่ว่ามันมีมันเป็นขึ้นชีวิตว่าอันไหนขึ้นสูงที่สุดอันไหนดาวโหลดที่สุดเนี่ยมันจะคล้ายๆว่ามีดีมีไม่ดีมีดีมีไม่ดีอะไรเนี่ยเป็นขึ้นเหมือนกับมันมีเพลงนะอะไรนะชีวิตเหมือนดังขึ้นทะเลมีน้ำขึ้นน้ำลงอะไรใช่ไหมเขาเพลงอะไรนะเพลงอะไรชื่ออะไรเพลงอะไร ร้องดิร้องสิมีน้ำขึ้นน้ำลงนะแต่มาก็ร้องไม่จบก็เพลงฮะ65ยังไม่ถึงใช่ไหม65ยังไม่ถึงโอเคเอาคนที่ถึงละคนที่ผ่านไปละพอจำได้ยัง สึกปีมันจะเที่ยวทุกปีเลย เที่ยวทั้งปีละ เที่ยวแบบ ว่า ต่างประเทศไปนู่นไปนี่ไปตลอด ไปตลอดเลยไหม ใช่ไม่ได้อยู่บ้านเลยเสาร์อาทิตย์ โอเคเราอธิบายปี224ก่อนนะเดี๋ยวถ้าใครไม่มาถึงเดี๋ยวเราก็จะขยับขึ้นหน่อยถ้าใครถึงแล้วผ่านไปแล้วเราก็คิดถึงข้างหลังได้นะ224นี่ในชีวิตละครชีวิตเนี่ยเป็นหนังเป็นหรือว่าละครชีวิตที่ว่าดูเดือดที่สุดเราจะจำแม่นที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ที่ว่าอะไรที่เราไม่ตัดสินใจสักทีนะเราจะตัดสินใจฟันธงเลยจะทำอะไรที่มันไม่ได้ตัดสินใจทำจะตัดสินใจโดยมันมีทั้งเรื่องอะไรนะเรื่องดีกับเรื่องไม่ดีอยู่ในนี้ด้วยเข้าใจไหมบางทีบางคนอยู่โสดมานานละเป็นไงบ้างบวชไม่อยู่โสดมานานแล้วบวชได้ไงใช่บวชก็ได้นะอยู่โสดมานานบวชแล้วไม่เอาละแต่งงานดีกว่าชีวิตคู่จากอยู่เป็นคนเดียวมานานละไม่เอาบวชหรือว่ามีคู่ครองก็ได้นะหรือว่าบางคนเนี่ยมีคู่ครองมานานแล้วอาจจะอะไรนะอาจจะไม่หาเพิ่มอาจจะตัดสินใจโอ้ยมันเบื่อละชีวิตคู่ไม่เอาละกลับไปเป็นชีวิตโสดดีกว่ามันก็มีมันเป็นการตัดสินหรือว่าบางคนทำธุรกิจจะเป็นลูกจ้างนานสุดท้ายแล้วออกมาเป็นเท่าแก่เองดีกว่าลางานออกเลยมันเป็นการตัดสินที่ว่าทุกอย่างเราต้องรับผิดชอบเองไม่มีใครมาให้เราเลือกเราเป็นตัวผู้เลือกเอง
ไม่ได้ไม่ใช่ว่าคนนั้นจะมาไล่เราอะไรเราเนี่ยเราเป็นคนตัดสินเองเราเลือกพูดง่ายเราเลือกทางเดินเราเองสมมติว่าเนี่ยเรามีทางเดินไปอย่างงี้ใช่ไหมมีเจอไปทางอะไรนะสองเนี่ยเราจะไปทางไหนเราจะเดินไปทางไหนสองทางเนี่ยเราต้องตัดสินใจเดินทางหนึ่งเป็นการตัดสินใจอะไรสักอย่างนึกได้ไหมใครที่ผ่านไปแล้วอันนี้ได้ไหม ก่อนต้อง30 กว่าปี 30 กว่าปีจำไม่ได้บางทีแต่งงานหรือว่าอะไรมีลูกอะไรมันจะเป็นอะไรหลายเรื่องนะแต่ตัดสินใจมีลูกหรือว่าลูกคลอดลูกหรือว่าบางทีในปีนั้นลืมบอกไป เพราะว่าบางทีพอเราอายุมันทำไมมันไม่ใช่ปีนี้เราต้องอายุในเนี้ยมันบวกกับในท้องเราหน่อยเราเพิ่มไปปีนึงสมมติเหตุการณ์มันอายุ45เนี่ยอาจจะไม่ใช่45นะประมาณ44เพราะถ้า45เนี่ยรวมในท้องเราด้วยนั่นแหละเริ่มอ๋ออย่างรวมในท้องเลยเด็ก มองในระบบเลย ใช่มันเราอาจจะลดไปปีหนึ่งเป็น44 อาจจะ44ปีประมาณ44อะไรแล้วดูคศก็ได้ดูพศก็ได้มันจะอาจหลั่นไปไหนมันนับในท้องด้วยไงโอเคอาตมาเล่าอาตมาดีกว่า224อาตมาจำได้อยู่ไม่นานมันนี่เองอาตมาตอนนี้50อาตมาหารเรียบร้อยแล้วปีตกประมาณ41ถึง42นะตอนนั้นเพราะว่าอาตมาเกิดเดือนมิถุนายนมันก็หารครึ่งระหว่าง41ไป42กึ่งควบกันนะ41 42อาตมาก็อะไรนะปีนั้นน่าจะจัดคอร์สรุ่นที่30ด้วยรุ่น30หลักจัดคอร์สอบรมที่นี่อยู่มีอาตมาจัดคอร์สมา30รุ่นเนี่ยอาตมาเป็นผู้จัดการเองจัดคอร์สจัดอะไรไม่มีผู้จัดการแต่พอมาถึงรุ่น30เนี่ยอาตมาแต่งตั้งผู้จัดการคนหนึ่งพอมาแต่งตั้งปุ๊บโอ้โหคอร์สอะไรมาเนี่ยเหมือนกับรุ่นพวกเรานี่เลยจากเมื่อก่อนอะไรนะสอนฟรีแบบว่าโอ้โหคนมานี่แบบว่าสมัครทีหนึ่งเนี่ยเต็มแล้วก็ขนาดเต็มแล้วมันก็มาดำมาอยู่ดำน้ำมาอยู่มันก็ดำมาเราก็ไม่รับไปไหนจะไล่กลับก็ไม่ได้สุดท้ายเลยนะปฏิวัติเลยรุ่น30ปฏิวัติเลยว่าจากเราประกาศไปว่าจะเก็บฟรีมาอยู่หักดาบเลยนะเก็บเท่าไหร่ตอนนั้นจากฟรีมาเก็บก็คือ 2,500 หรือว่า 2,000 กว่าเนี่ยเก็บแค่ค่าเสื้อเฉยๆนะตามไม่ผิดนะแค่ค่าเสื้อ7สีรุ่น30นี่มีชื่อว่ารุ่น7สีมณี7แสงโอ้โหแบบว่าเลข7เหมือนกันเหมือนกับเนี่ยเราเป็นรุ่นเรา16ใช่ไหมเป็น7นั้นรุ่นนี้ก็7เหมือนกันนะเป็นเขาตั้งชื่อว่ารุ่นว่ามณี7แสงมณีเพราะอะไรคนที่มาเรียนเนี่ยไฟบังคับเลยนะผู้จัดการว่าต้องใส่เสื้อ7สีต้องซื้อเสื้อตัวหนึ่งก็ประมาณ250 7ตัวก็เท่าไหร่7สี250ก็เท่าไหร่โหบางคนว่ากลับมาเนี่ยอุตส่าห์มาจากเพชรบูรณ์มาเนี่ยรถปิกอัพอย่างกับอันนี้4 ประตูด้วยอะไรมาขับกันมากัน12 คนไม่ยอมซื้อเสื้อผู้จัดการเลยก็ไม่ยอมซื้อเสื้อก็ไม่ได้มีเรียนเพราะว่านักเรียนเนี่ยต้องมียูนิฟอร์มไงก็กลับไปพอกลับไปพอโอ้โหก็เปลี่ยนใจกลับมาอีกรอบหนึ่งอีก4 คนว่าฉันมีตังค์พอซื้อเสื้ออยู่โอ้โหแต่มันเจ็บใจนะไม่ใช่เจ็บใจมาอันนี้นะสงสารนะดูเลยเขาก็กลับมา4 คนอีก8 คนไม่ได้เรียนไม่เป็นไรแล้วก็ตอนหลังเนี่ยอาตมาชื่ออะไรนะชื่อถนอมใช่ไหมปงเนี้ยอันนี้พ่อแม่ให้มานามสกุลชื่อเนี่ยถนอมปงเนี้ยไม่ใช่ถนอมนะถนอมปงเนี้ยเขาว่าเหมือนกับโปรตุ้ยเนี่ยเรียนเบอร์โทรเรียนมือถือเรียนชื่อเรียนเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรเพราะว่าชื่ออาตมานี่ไม่ดีชื่อถนอมเนยลำบากเนี่ยโอ้ต้องเปลี่ยนชื่อแต่มาว่าเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวลองดูให้เราไปหาดูให้พอเปลี่ยนชื่อปุ๊บปกติคนเรามีคนทักว่าไม่ดีแล้วก็อันนั้นตอนนั้นไม่รู้หลวงพ่ออยู่หรือเปล่าเนี่ยหลวงพ่อไปน่าจะไปเลยเพราะยังไม่อยู่ด้วยไงจะมาก็ได้ก็น่าจะไปแล้วไม่ใช่ไปแล้วไม่อยู่แล้วเพราะไปหลวงพ่อไป2011-2012แต่มาเปลี่ยนชื่อประมาณ2014พอเปลี่ยนชื่อปุ๊บเปลี่ยนแต่ชื่ออะไรจักรินจักรินพระอาจารย์ใครเปลี่ยนให้นะก็เดี๋ยวจะฟังให้จบกันชื่อจักรินปงเนี่ยมันไม่ได้อาจารย์เปลี่ยนแต่ชื่อเนี่ยจักรินจักรพรรดิเนี่ยโอ้โหแบบว่าชื่อใหญ่มากแต่หัวอะไรนะอย่างกับ789มังกรใช่ไหมชื่อ
ชื่อเนี่ยเป็นหัวเนี่ยเป็นมังกรแต่นามสกุลกงเนี่ยเนี่ยเป็นหลังงูเหลี่ยมงูสิงอะไรไม่ได้อาจารย์ต้องเปลี่ยนทั้งชื่อทั้งแท้ด้วยทั้งนามสกุลด้วยเปลี่ยนก็เปลี่ยนพ่อไม่อยู่เลยยมพ่อไม่อยู่แต่มันก็เปลี่ยนโอ้ญาติอาตมาก็ไม่รู้เรื่องเลยอาตมาก็ไปแอบเขาพาไปเปลี่ยนพอไปเปลี่ยนปุ๊บจักรินเขาก็หาชื่อจารุกรโอ้ยโอ้ยทำไมฮะอาตมาใช้มา2 ปีนะโอ้โหเดี๋ยวเกิดเหตุอะไรขึ้นเราฟังนะพระจารุกรเป็นที่ที่เขาลงเลยนะลงทะเบียนคือว่าเอาไม่ได้ชื่อนามสกุลนี้ใช้ไม่ได้เขามีเจ้าของแล้วจะเอาไงเขาก็ต้องเรียกใหม่เขาก็จะอ่านเนี่ยเขาก็เลยเติมทอทงไปแล้วอ่านดูได้ชื่ออะไรอ่านใครอ่านออกบ้างจารุพระ นี่อ่านถูกเนี่ยจารุกแล้วนะเขาก็ว่าที่ลงทะเบียนว่าอาจจะให้อ่านยังไงเขาก็ต้องเขียนนะจารุกะละทะเราอ่านแล้วใครอ่านแล้วมันแปลกไหมชื่อนี่แปลกไหมแปลกมากใช่ไหมเขาก็อ่านเราว่าโอ้ดีเราก็เปลี่ยนละเนี่ยปีเนี่ย224เนี่ยจะมาจำได้แม่นมากเลยก็พอเปลี่ยนโหหลังจากเปลี่ยนปุ๊บชีวิตมาเป็นไงบ้างเปลี่ยนเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเหมือนกันนะดังเลยปุ้งเลยนะเสร็จแล้วก็มาโอ้มันมีผู้จัดการยังไงผู้จัดการจัดละจากคอร์ส7 สีมาปุ๊บมีปัญหารุ่น30เปลี่ยนใหม่รุ่น31เก็บคอร์สเลย 6,000 เสื้อแจกหนังสือแจกโปสเตอร์แจกแล้วแจกให้หมดเลยเอาคิดรวมเลยคอร์สละ 6,000เนี่ยมันเลยเป็นปัญหาที่โดนปิดตำหนักเนี่ยนะความเป็นมาเราจะรู้เลยว่าเป็นเนี่ยรุ่น2เนี่ยรุ่นปฏิวัติเนี่ยพอเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนใช้2 ปีปุ๊บโอ้โหปีนั้นนะปกติแขกพิเศษอาตมาไม่มีใครมาเลยปีนั้นมีแต่คนใหญ่คนโตมาหาตลอดเลยเดี๋ยวก็อะไรนะสสจก็มาภาค5ก็มาอันนี้ก็มาโอ้ทำไมมาบ่อยจังเลยแต่มาก็เรามาก็ไม่ได้ส่งจดหมายไปเชิญนะเขามาหาแต่มาก็เสร็จแล้วสุดท้ายเพราะว่าอาตมาว่าชื่อเนี่ยรู้สึกว่าลูกศิษย์อาตมาจากประมาณตอนที่รุ่น1ถึงรุ่น30เนี่ยเป็นคือว่ากอดมาไม่ใช่ประมาณอันเนี้ยรุ่น29อันนี้จะเป็นแบบว่าชุด1พอมา30ปุ๊บเนี่ยจะเป็นชุดที่ปฏิวัติชื่อปัญหาโอ้ปัญหามีเยอะรุ่น31ก็โอ้โหนักเรียนสมัครประมาณ100 กว่านะพอบอกว่าเก็บตังค์ 6,000 เนี่ยเหลือแค่เท่าไหร่เหลือแค่30 กว่าคนโอ้โหตมาใจนี่อยู่ตาตุ่มเลยเราจะเอายังไงดีเนี่ยนะนักเรียนไม่แล้วก็ไม่ได้สอนที่นี่นะเพราะสอนที่ปุ๊บเนี่ยกลัวเลยนะกลัวนักเรียนเก่าจะมาเหยียบมาเหยียบผู้จัดการนะเราก็ต้องยกย้ายโน่นไปสอนที่ท่าตอนนั้นเอารถเอาเตียงเอาเขาไปสอนท่าเตียงอยู่รุ่น31เสร็จแล้วกลับสุดท้ายอาตมาว่าไม่ไหวละพอรุ่น32อาตมาคิดไปคิดมาพี่นะอาตมาขอคุยกับผู้จัดการแล้วว่าผู้จัดการขอเชิญลงมาพักก่อนบอกว่าไม่เอาแล้วอาตมาเป็นจัดการเองเลยเองอาตมาก็ให้คนอาจารย์ที่อะไรนะที่ราชภัฏมาที่ลำปางมาเป็นผู้จัดการต่อมันจะไม่ได้ผู้จัดการไม่ได้จัดการก็มาติดต่อมาช่วยเนี่ยปกติเขาไม่มีผู้จัดการนะครับจะมาช่วยพอมาช่วยปุ๊บโอ้โหคนที่เป็นชื่อเปลี่ยนแท้เปลี่ยนอะไรให้อาตมาปุ๊บนี่โมโหเลยว่าอาตมาเนี่ยไม่รู้จักรักดีไม่อะไรเนี่ยปฏิวัติของมันเนี่ยปฏิวัติคอร์สเนี่ยตอนนี้คอร์ส1เนี่ยเก็บได้ 6,000 ไม่ได้จัดเลยเก็บแล้วคอร์ส1ได้ 8,000 เนี่ยตอนนี้โอ้ได้ดีละไม่สนเขาใจแล้วก็ทีบเขาลงมาแล้วเลยอะไรนะโมโหเลยไปอะไรนะร้องเรียนว่าอาจารย์ไม่มีบัตรไม่มีใบประกอบอะไรสารพัดเลยแต่โรงเรียนเถื่อนหมอถอนมาหาอะไรเถื่อนอะไรเต็มเลยเสร็จแล้วร้องที่1ที่2ที่3ที่ร้องจนแบบว่าทั้งอะไรนะทางอะไรเนี่ยทางตำรวจทางวัฒนธรรมเขามาละมาเตือนครั้งที่1มาขอหมายค้นครั้งที่2มาสั่งหยุดครั้งที่3แต่มาก็ยังทำอยู่สั่งหยุดก็ยังทำอยู่โอ้ตอนนั้นคลอดมันก็ 8,000 นี่ตั้งแต่ประมาณรุ่น31 32เนี่ยจนถึงรุ่น36เพราะว่าตั้งใจไว้เขียนป้ายไว้แล้วจะมีสอนนี้ปีนั้น2014เนี่ยคอร์สรุ่นสุดท้ายพอดีไปจากจิตกลับมาก็จัดคอร์สก็เสร็จแล้วมากลับมาไปกรุงเทพไปดูชื่อใหม่มีคนรู้จักเหมือนกันอาตมาก็กำลังอยู่ระหว่างอะไรนะคดีความอะไรอยู่ไปดูชื่อเขาบอกว่าโอ้อาจารย์ต้องเปลี่ยนชื่ออีกละโอ้ตายเลยวะ
กูจากเปลี่ยนชื่อมาถนอมจากถนอมมาเปลี่ยนจักรินนะเอาไงดีเนี่ยปวดหัวเลยครับว่าชื่อนี้ไม่ดีอาจารย์เราต้องติดคุกติดอะไรนะติดกงไปอยู่ห้องกงนะอะไรเนี่ยโอ้แต่มาก็ตกใจอันนี้อาจารย์นี่ก็แม่นเหมือนกันนะดูแค่ชื่อเนี่ยท่านว่าต้องอยู่แต่มาก็กำลังอยู่ระหว่างคดีความขึ้นศาลจากชั้นต้นเขาสั่งอยู่จำคุก12 เดือนรับสารภาพเหลือ6 เดือนพอออกมาปุ๊บประกันตัวมา100,000 บาทเขากลัวหนีแล้วก็ประกันตัวมาเขาตัวมายื่นอุทธรณ์เข้าไปอีกพอยื่นทำไปปุ๊บเขาก็ตรวจสอบแล้วปุ๊บสุดท้ายเขาก็บอกว่าโอเคอันนี้มันเป็นการร้องเรียนอะไรนิดหน่อยไม่มีการบาดตายมันบาดเจ็บอะไรรับสารภาพด้วยปรับอะไรนะ12,00012,000รับสารภาพเหลือแค่ 6,000แล้วก็เลยห้ามทำอีกนะถ้าทำอีกจับได้หน้าดูเลยนะจับได้นะ2 เท่าใช่ไหมก็จับได้2 เท่าเนี่ยหลังจากนั้นมาแต่มาก็เลยนี่แล้วก็ชื่อเหมือนกันตอนก่อนเนี่ยอาจารย์ที่บอกนะที่มันเป็นสายเวียดนามเขาบอกว่าถ้าไม่เปลี่ยนชื่อนะอาจารย์รับรองคดีอาจารย์ไม่หลุดนะอาจารย์ตายแน่เลยแต่มาแล้วก็กลับมาใช้ชื่อไม่รู้จะใช้ชื่ออะไรคำว่าถนอมเนี่ยมันดีอยู่แล้วถนอมมันรุ่มอร่อยไปมันก็ถูไถไปได้อย่ารอดดูแต่มาก็เคยกลับมาใช้ชื่อถนอมโป่งเนี่ยใบเปลี่ยนชื่อแต่มาเลยมีเนี่ยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนมีใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสกุลแล้วกลับมามีเป็น3 ใบเลยไปไหนเลยเนี่ยชื่อมันตอนครูบาน้อยเราไปเจอไหมครูบาน้อยนี่มาที่นี่บ่อยมากตอนนั้นมาสืบสตาร์ได้มาสวดมนต์มาแล้วได้มาตรงนี้แหละแล้วก็เอาชื่อเจ้าภาพมาดูสิอาจารย์จักรินอะไรจารุกรัฐะอะไรนะอ่านไม่เอานะเวลาอะไรมัคคายกวัดหรือคนที่ในพิธีกรอ่านเชื่อแต่มาก็กลุกลักโอ้โหแต่มาว่าชีวิตของเราเนี่ยกลุกลักโอ้โหตอนนั้นมาโอ้โหมันทำไมเนี่ยแล้วก็ไม่มีคนตอนหลังเนี่ยเราสมมติว่าเราบอกว่าชื่อจักรินคนก็เราชื่อเรื่องเราอาจารย์ถนอมตอนหลังเลยกลับมาใช้ชื่อนั้นใช้ชื่อนี้ไป2 ปีเนี่ยปีระหว่าง41-42เนี่ยเป็น224เป็นการตัดสินที่ถือว่าอะไรนะผิดพลาดก็ว่าได้หรือว่าถูกก็ว่าได้ถ้าไม่42ไม่ปฏิบัติไม่ครั้งนั้นนะรับรองโอ้โหอาตมาตอนนี้พุ่งไปไกลแล้วน่าจะดังกว่ามหาสมปองอีกพอดีเจอได้ปุ๊บเลยอาตมาเลยดับลงไปเลยตอนนั้นกำลังขึ้นสูงมากเลยชื่อกำลังดังพวกง่ายถนอมนี่กำลังดังๆนะพอมาเป็นจักรินเนี่ยมันดังมันหล่นลงมาตุ๊บตรงนี้เลย2 ปีเนี่ยมันแบบว่าสารพัดเรื่องแต่โชคดีนะมันไม่ได้เป็นทีวีไม่ได้มาทำข่าวแต่มาก็ไปหาตำรวจก็มายอมรับเซ็นนะเป่าก็หายละแต่มาปล่อยมาโดนนี่หมดไปหลายแสนเลยนะแต่มันก็ไปตามเรื่องเพราะเรายอมรับเลยก็เข้าใจเลยโอ้ยรหัส224เนี่ยมาจำแม่นมาก24ที่จริงแต่ก็โชคดีนะที่ว่าเรียนรหัสชีวิตมาเนี่ยปุ๊บอาจารย์ท่านที่ไต้หวันก็เตือนแล้วปี41เนี่ยอายุ41-42เนี่ยคุณจะตก224เนี่ยคุณจะต้องระวังเรื่องนี้นะแต่เรามันดื้อแบบว่ามันเลข3ด้วยเลขอันนี้เลยดื้อไม่เชื่อไม่ฟังใครเหมือนกันที่จริงรอบสุดท้ายเนี่ยเขาเตือนหมายค้นสั่งหยุด3 อย่างนี้นะต่อไปถ้าเราเจอนะเขามาแค่มาหมายค้นมาเตือนมาอะไรเราก็หยุดไม่ทำมันก็ไม่ต้องเป็นเรื่องเป็นราวแล้วแต่นี่เราถูกเรื่องอะไรนะไม่ฟังเจ้าหน้าที่ดื้อรั้นหรือว่าอะไรนะยังทำเราต้องเลยมาจัดการแบบว่าโอ้โหจะเอาตำรวจมาเป็น300เลยนะตอนนั้นเขามาจับอะไรโอ้ตอนนั้นรุ่นที่หมายค้นเนี่ยนักเรียนอยู่กอไผ่บ้านโน่นนี่แล้วก็เรียนในห้องเนี่ยรอบนี้ที่มันน้อยเพราะอะไรเขาไม่ได้ส่งสายลับมารุ่นนั้นนะ70-80 คนโอ้โหสายลับมาจากโน่นจากนี่เขามาหมดเลยว่ามันทำอะไรกันบ้างเนี่ยบางทีสายลับก็เป็นไปกินเหล้ากินเบียร์กับลูกศิษย์เลยความลับเลยหลุยออกมาแล้วตอนหลังเฮ้ยอันนี้มันใครเนี่ยมาดูมาเช็คชื่อดูแล้วอ้าวอันนี้เป็นตำรวจสายลับเนี่ยแล้วก็รู้เลยว่าอ๋องานเข้าแน่ตอนนี้มีสายลับมาแล้วรอบนี้แต่มามองดูก็น่าจะไม่มีสายลับจากไหนมันนะไม่ลุงตู่จะส่งคนมาหรือเปล่าเลยถ้าสายลับมาแต่มันก็เตรียมวิ่งหนีแล้วไม่เป็นไรถ้าเราสอนความดีถ้าเรากลัวความดีก็จะมาคนชั่วจะอยู่เยอะเราก็ไม่ต้องกลัวเรารู้ว่ามันดีก็เราสอนไป224นี่เป็นปีที่ว่าจะมีอะไรที่ว่าพูดง่ายเนี่ยอะไรนะศาลเชียงใหม่เนี่ยที่4 แยกใกล้อะไรนะใกล้ขนส่งเนี่ย
แต่มาผ่านไปเป็น20-30 ปีแล้วไม่เคยผ่านไม่เคยขึ้นไป ก็ได้มีโชคดีที่ได้ไปขึ้น